แต่พอมาถึงสนามบินคนพบว่าคีย์การ์ดติดอยู่กับตัวเองใบหนึ่งในกระเป๋าคือโมโหมากมันก็ขึ้นเครื่องบินสิ่งที่จะทำก็คือเหมือนเดิมแหละพอของมันเยอะไม่เห็นจัดของคีย์การ์ดแต่รู้นะแต่อีนี่ก็จะชอบทำใช่ใช่ไหมครับอาจจะเป็นแต่ก่อนเพื่อยั่วโมโหไปก่อนคอนเสิร์ต LOL เขามีกี่คนนะเขามีสมมตินะเขามี10 คน10 คนคนละ20ก็200แล้วแต่เขามี10นะสวัสดีครับเตตะวันครับนิวทิติภูมิครับเย้ศตวรรษคือ10 ปีใช่ป่ะถึงศตวรรษยังอ่ะทศวรรษ10ศตวรรษคือ100 ปีศตวรรษมันโดเรมอนแล้วเคยจำอย่างนี้ทศคือ10ทศคือ10ก็เลยแต่ว่าศตวรรษคือโดเรมอนจะพูดถึงศตวรรษที่21กับ22แล้วสหัสวรรษล่ะสหัสวรรษไม่รู้ว่ะคือพันป่ะอันนี้ยากแล้วแต่นี่เป็นทศวรรษอยู่กับประมาณทศวรรษแล้วครับทศวรรษวันนี้เราขอรวมความลับเปนิวซะหน่อยมาที่คำถามแรกครับเพลงประจำตัวในคาราโอเกะของอีกฝ่ายไม่มีนิยามไม่มีนิยามคือสิ่งที่กูชอบบอกว่าเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม่มันอายเวลาแบบเป็นร้องคาราโอเกะกับหลายคนแล้วเป็นหน้าเราสองมันอายไม่ชอบให้เป็นเพลงตัวเองมันแบบแล้วทุกคนก็จะนึกออกป่ะครับเวลาไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนแล้วเป็นเพลงตัวเองใช่แต่มันเพื่อนจะแซวกันไม่แต่เคยได้ยินว่ามันเป็นมารยาทที่จะไม่ให้เปิดเพลงของคนนั้นในคาราโอเกะมารยาทสากลเลยเหรอไม่รู้เหมือนกันเคยได้ยินป่ะแสดงว่าสากลเขาต้องมีเพื่อนนักร้องกันหมดเลยเหรอใช่ไหมว่าเคยไปแบบเขาบอกว่าเป็นมารยาทที่จะไม่เปิดเพลงคนนั้นในห้องของเขามันเหมือนแบบแซวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเล่นก็คือฉันความรู้สึกคือมันเหมือนก็ไปแกล้งเขานิดนึงมันคือการได้ฉันรู้สึกว่าพอฉันไม่มีนิยามขึ้นฉันแบบหงิกทุกครั้งเกรงเป็นมันญาตินิดนึงเป็นมันญาตินะใช่แต่กูตอบว่าอะไรไม่มีนิยามไม่แต่ว่าถ้าเอาตามความจริงคือเวลาไปร้องคาราโอเกะครับเตกับนิวเหมือนเตไม่เคยเป็นคนคุมคีย์บอร์ดนั่นเลยก็คือเราร้องตามที่เพื่อนเปิดนิวก็เหมือนกันว่าไม่ค่อยเราไม่ค่อยเป็นคนคุมแบบคีย์บอร์ดใช่แต่เราคุมไหมใช่แต่คุมไหมใครเลือกเพลงอะไรมาเราก็จะร้องเขาเลือกแต่เราร้องแปลว่าเราเป็นนักร้องคุมไมค์ดิในคาราโอเกะแล้วทำไมปล่อยมาเฉยทำไมมี3ตัวเราหยิบ2เลยนะอีก1ตัวแล้วแต่บางทีก็มีแค่2นะครับเราก็หยิบ2ความประทับใจของอีกฝ่ายที่ไม่เคยบอกให้อีกฝ่ายรู้ผมว่าพออยู่กันมานานใช่ไหมเราจะซัพพอร์ตกันในเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่าได้ยินคำว่าซัพพอร์ตก็รู้สึกดีแล้วอะไม่หมายถึงว่าสมมตินิวมันเก่งเรื่องนี้กว่าอย่างเงี้ยมันก็จะคอยดูเราเรื่องนี้เราสมมติเราแบบทำนำมันได้มากกว่านี้ก็จะเหมือนต่างคนต่างรู้ว่าใครจะช่วยกันได้เรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าพอมันอยู่10 ปีมันเริ่มมีความแบบรู้ว่าแบบจะต้องแบบเข้าออกกันยังไงหมายถึงว่าแบบมุมไหนที่แบบอีนี่ไม่ชอบอีนี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าฟีลเหมือนแบบแต่รู้นะแต่อีนี่ก็จะชอบทำใช่ใช่ไหมครับนี่จะชอบทำอาจจะเป็นแต่เพื่อยั่วโมโหไปก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำซึ่งเราก็จะรู้ด้วยว่ามันรู้แต่มันก็ยังจะทำคือเหมือนมันหลายขั้นตอนมากแต่เรารู้ทุกขั้นตอนแต่ถึงเรารู้ว่ามันจะทำเพื่อโมโหเราก็ยังโมโหเขาโมโหอยู่ดีเขาเป็นคนที่โมโหอยู่ดีที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือทริปญี่ปุ่นที่เพิ่งเกิดขึ้นโอเคสนุกไหมคะที่ไปมาก็เพิ่งไปนิเซโกะมาครับไปทำงานกันมาก่อนตอนแรกไปแฟนมีตติ้งที่ญี่ปุ่นมาก่อนครับแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เหมือนไปต่อทริปเลยที่นิเซโกะครับไปเล่นสกีคือเหมือนทริปนี้ยาวมากแล้วก็เหมือนแบบถ้าสมมติต้องกลับมาที่จริงทำงานเสร็จต้องกลับกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ากลับเสร็จต้องไปต่อที่อเมริกาแต่ก็เลยคิดว่าถ้าอยู่ต่อญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถไปอเมริกาได้ง่ายกว่าก็เลยแบบอยู่เล่นสกีกันก่อนอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นแล้วบรรยากาศญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะจริงๆก็คล้ายๆแต่ว่าคล้ายๆเดิมคือมันก็เราไปทริปสกีกันคือที่นั่นมันก็จะเป็นสกีรีสอร์ทใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรทำมากนอกจากเล่นสกีอะไรเงี้ยคือนิวเขาก็จะเล่นแบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ยไปถึงว่าก็เล่นแต่วันแรกเลยแต่คือเตจะเป็นคนแบบเหมือนจะชอบขี้เกียจคือเตเป็นคนชอบอยู่ในห้องมากกว่าเหมือนแบบไม่ค่อยชอบออกไปเล่นอะไรอย่างงี้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าโดนมาครับออกไปก็วันแรกไม่ได้เล่นวันแรกก็อยู่ในห้องนั่งเล่น
แบบอ่านนู่นแบบเอาหนังสือไปอ่านเงี้ยแล้วก็เล่นมือถือจัดแต่งรูปทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปเยอะๆแล้วก็แค่ออนเซ็นนี่ใช่ไหมวันแรกนิวก็จะเล่นถึงมาถึงก็คือเล่นเลยอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเต้ก็คือเล่นชื่อๆนิวเขาจะเล่นแบบเอาจริงเอาจังอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย ก็นานทีมได้มาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรามาเพื่อมาเล่น ไม่แล้วนิวเขาก็ซื้อบอร์ด ด อะไรของเขาด้วยไงเขาก็เลยจริงจังเหมือนเขาก็แบบมีบอร์ดเป็นของตัวเองนะแต่ของเต้ก็คือสกีก็คือเช่าอยู่เลย เล่นเยอะขนาดนี้มีเหนื่อยบ้างไหมหรือว่าแบบมันไม่เหนื่อยเลย เหนื่อยทุกวันเหนื่อยมากด้วยเจ็บตัวทุกอย่างคือแบบเหนื่อย แต่พอถึงเช้าขึ้นมาเหมือนรีเซ็ตแล้วมันต้องออกไปอีกแล้วอ่ะอยากจะอยู่ห้องเหมือนกันแต่พอนึกว่าอุ้ยไปผ่านมานู่นนี่นั่นคำนวณแล้วออกเถอะ แต่เต้รู้สึกว่ามันก็เต้จะมีลิมิตของตัวเองว่าทำแค่นี้พออะไรเงี้ยแบบบ่ายโมงเพราะ3-4 โมงรู้สึกว่าพอแล้วถ้าเล่นเยอะกว่านี้เต้จะไม่หนุกแล้วเต้ก็จะกลับแล้วเลยกลับก่อน ไม่แต่สุดท้ายวันหลังๆก็อยู่ยาวตลอดเลยงงมาก แต่เต้จะ ชอบมาแบบ จะเริ่มช้า พอเครื่องติดปุ๊บก็จะเริ่มแบบอุ้ยสนุกอ่ะอุ้ยวันนี้เล่นน้อยจังเลยอยากเล่นอีกอะไรเงี้ยคือแบบพอเครื่องติดมันก็จะแบบเล่นเยอะ ใช่ก็คือเครื่องติดไป4 วันก็คือติดวันที่ 4 ทุกครั้งใช่จะทุกครั้งก็คือจะแบบชอบเริ่มสนุกตอนแบบวันสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าหลักๆคือเป็นคนชอบแบบยิ่งพออากาศเย็นๆแล้วเราอยู่ที่พักอุ่นๆสบายๆนั่งดนตรีเงี้ยเราจะชอบอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่จริงหมายถึงว่าเครื่องมันจะติดวันหลังๆจริงเพราะว่าวันแรกๆมันก็ล้มลึบเลยแต่พอวันหลังๆอ่ะมันก็จะไม่ล้มเลยมันก็จะแบบก็จะเริ่มสนุกแล้ว แต่เราเล่นกันคนละอย่าง เริ่มชินไง แต่เล่นสกีนิวเล่นสโนว์บอร์ดก็เล่นแบบเล่นคนละแบบอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ แล้ว3 วันที่อยู่ห้องอะทำอะไรเนี่ยเพราะว่าน่าจะอ่านหนังสือนอน จัดห้อง ใช่คือเตมันของเยอะมากใช่ไหมก็จัดไปเรื่อยๆคือแบบเหมือนเราเอาจัดของไป3 ประเทศไงแบบไปโรมมาญี่ปุ่นแล้วก็ต้องไปอเมริกาใช่ไหมของมันก็จะเยอะแยะไปหมดเลยอะแล้วพอกลางจัดอะไรแต่ทีเอาออกเอามันก็เหมือนวันๆอะจัดของอย่างนั้นแหละจัดไปเรื่อยๆ ชอบคัดของชอบคือเรามีของกระจุกกระจิกเยอะแบบเมมกล้องสร้อยคอของที่ซื้อใหม่จากญี่ปุ่นแล้วก็มีอะไรเงี้ยอาหารการกินเราก็เตรียมแบบ สารอาหารคือ1 กระเป๋าอะ คือแค่กระเป๋าอาหารของกินแต่แบบโปรตีนงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มาละว่างๆก็ชอบเรียงก็จะ นั่งเรียงจัดนี่เขาไปเล่นสโนว์บอร์ดแต่ก็จัด เลยลืมของไว้ไหม ลืมเวอร์ ก็ตอนออกมาก็ลืมหมวกใหม่ผมคือไม่คือบอกว่ามีคนบอกแล้ว อันเนี้ยอย่าลืมนะเดี๋ยวของหมวกเนี่ยอย่าลืมนะ แต่แล้วก็โอเคไม่ลืมเสร็จแล้วก็ขนของลงมาขึ้นรถเสร็จปุ๊บพอนั่งบนรถเสร็จแล้วปุ๊บหุ้ยหมวก ลืมแล้วเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนแบบเราคืน คืนคี คี ย์ ย์ กา การ ์ ร์ ด ด ไป ไป แล้ แล้ว ว แต่พอมาถึงสนามบินคนพบว่าคีย์การ์ดติดอยู่กับตัวเองใบหนึ่งในกระเป๋าคือโมโหมากมันก็คือพอขึ้นเครื่องบินสิ่งที่จะทำก็คือเหมือนเดิมแหละพอของมันเยอะไม่เห็นจัดของคีย์การ์ด แต่คือจะเป็นพอของเราเยอะมากเราจะไม่เจอของที่เราอยากได้ในเวลาที่เราจะใช้นึกออกไหมครับ อย่างนี้ปีหน้ามีแผนจะกลับไปญี่ปุ่นไหมด้วยกัน ญี่ปุ่นน่ะไปอยู่แล้วครับผมทั้งปีนี้ต้องไปอยู่แล้วแหละแล้วก็ ใช่คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เราไปเหมือนกับปีหนึ่งหลายครั้งมากเลยแล้วเราก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดียเรารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไปเพราะเราเหมือนเราเขาเรียกว่าชอบ culture เขาอะอาหารการกิน culture อนิเมะเพลงทุกอย่างเราชอบญี่ปุ่นแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งถ้ามีงานที่ญี่ปุ่นเราจะแบบแฮปปี้มากๆที่ได้ไปก็เป็นคอนเสิร์ต ของคิดสิงเตนิวออฟกันครับ ใช่ คือที่มาที่ไปมันก็มาจากว่า Kiss Element นะครับตอนนั้นก็คือมีพาร์ทหนึ่งที่เป็นแบบมีพวกเรา 6 คนครับแล้วก็ตอนนั้นคือเราก็ตั้งชื่อว่าเป็น P b e c a ครับผมก็ทีนี้พอพี่ถาเขารู้สึกว่ายังไงเนี่ยตั้งแต่คอนเสิร์ตนั้นเขาบอกว่ายังไงต้องมีแบบมี P b e c a เกิดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบรวบรวมกันมาแล้วก็เนี่ยครับก็มาคิดธีมกันว่าอยากจะได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเสนอกันมาหลายธีมใช่ไหมครับแต่สุดท้ายก็มาจบกันที่ธีมงานวัด เพราะเรารู้สึกว่าแบบ energy ของพวกเรา 6 คนเนี่ยมันคือความแบบ โจ๊ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ ส ม้วนๆคือเคยถ่ายเรื่องคนละทีเดียวกันตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบก็เป็นแบบเป็นกองที่เหมือนสนุกตลอดเลยเหมือนแบบเล่นคือพักกองก็เล่นกันคุยกันอะไรเหมือนแบบเหมือนอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบมันเป็น energy บางอย่างของเวลา training off กันคิดสิ่งอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ เพราะว่าเป็น รุ่นใกล้ๆกันด้วยอะไรเงี้ย รุ่น คือ รุ่น เติบโตมาใกล้ๆกัน รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นสร้างตึก วัดอะ คือเหมือนฟีลวอตอะมันคือเหมือนแบบ เล่น what คำ มันคือถ้าภาษาอังกฤษมันคือแบบ เอ้ยคอนเสิร์ตอะไรวะเนี่ย what อะมันคือ แบบ เข้าใจใช่ไหมวอตอะแบบแต่ว่า what อะ แต่ถ้าเป็นแบบพ้องเสียงเป็นไทยมันคือแบบวัดอะ คอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตวัดอะ คอนเสิร์ตวัดอะ อะไรประมาณนั้น ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นคำที่แบบน่ารักดีอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยกลายเป็นวัดอะคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ต เป็นไงบ้างคะที่แฟนเขาบอกว่าเป็นการรวมตัว6 คนที่รวมอายุแล้วเกือบ200 ปี โอ้ยไม่ถึง 180 ปีมัน180 180 ปี 180นิด 38 ๆแล้วคอนเสิร์ตอื่นก็ไม่ถึงกันเหรอ
ถึง คอนเสิร์ตอื่นก็ถึง เอาเวอร์ สมมตินะคอนเสิร์ต LOL เขามีกี่คนนะเขามีสมมตินะเขามี 10 คน 10 คนคนละ 20 ก็ 200 แล้ว แต่เขามี 10 นะ เป็นยังไงบ้างในมุมมองเรา นึกว่าก็ ก็อีโวมาเยอะครับ จาก เรีย ที่ น บาง รู้ คน กันอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนเคยอ่อนโยนกับเราหลังๆ ก็เริ่มมีการแบบ ตบตี ใช่ตบคือรักกันแบบแต่ก่อนรักกันแบบอ่อนโยนเดี๋ยวนี้รักกันแบบตบตีก็แต่สนุกดีแต่ว่ามันก็คือเหมือนความสนิทที่มากขึ้นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเล่นกับเขาเล่นกับเขาแล้วก็มันก็สนุกดีในการเหมือนแบบฟีลเพื่อนสนิทที่นึกออกไหมมันจะแบบ คุยกันได้ คือถ้าช่วงแรกๆเราก็จะแบบขอบคุณนะครับที่แบบอะไรเงี้ยหลังๆก็จะมีแซวกันอะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วมีมัมมี่บ้างไหม น่ามีที่เด็กกว่าเรา มัมมี่ที่เด็กกว่า ใช่ อายุน้อยกว่าแต่หนูเป็นมัมมี่พี่นะก็มีหมดแล้ว มัมมี่ก็20อะไรอย่างงี้ป่ะ ก็มีหมดแหละ ใช่มัมมี่ที่เราเป็นพ่อเขาได้อีกทีหนึ่งอ่ะเขาเป็นมัมมี่เราแต่เราเป็นพ่อเขาอ่ะนี่คือความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ อะไรใหม่ๆ ใช่อะไรใหม่ ที่เราเป็นพ่อเขาได้ ใช่ ก็รู้สึกว่าตอนแรกอาจจะถ้าตามเส้นเรื่องตอนแรกอาจจะสนิทกับตัวพิรยามากกว่าเพราะคิดว่าเราเป็นตระกูลสัตว์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ปรากฏเขาก็ไปกันมาเขาอาจจะแบบเหมือนเขาเป็นสิงโตไงเขาเคี้ยวแหย่กันแรงเขาอาจจะทำให้น้องซังมีแผลเพราะเขาเป็นสิงโตอ่ะนึกออกปะก็เลยรู้สึก ก็ ว่า เลยไปข่มขู่เบบีแทน เราไปแกล้งเบบีแทน เราไปข่มขู่เบบีแทน เพราะเบบีดูแบบยังไม่มีฟันยังไม่ขึ้น เด็กน้อยเด็กน้อย พ่อแม่เขาด้วยนะพวกแบบเอา ที่โรงเรียนพ่อแม่เขายังไม่มา เราก็จะเป็นคนที่ทำก่อนเพราะว่าพ่อมาทำกับเราเอง ใช่แล้วเราก็แบบสอนเพราะว่าสั่งให้แบบถ้ากัดเขาให้กัดหลังแขนเพราะพ่อแม่เขาเวลาเช็คเขาไม่เห็นไงเขาก็เห็นข้างหน้าอย่างเงี้ย เรื่องเรานะว่าเป็นเบบีที่เป็นเฟรนด์ของลูกเรา ใช่ แม้เขาอาจจะไม่อยากเป็น เขาว่าคงไม่อยากหรอก ตอนนั้นเหนื่อยมากไหม ใช่แล้วคือเหมือนแบบ เหรอ ของเหนื่อยกันมาตั้งแต่ก่อนสตาร์ลิมปิกเพราะแบบมันก็มีช่วงแบบต้องเหมือนทำอะไรหลายอย่างใช่ไหมครับวันสตาร์ลิมปิกคือทุกคนรู้สึกว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันพักล่าของทุกคนอะไรเงี้ยแบบทุกคนจะแบบจะต้องแบบเหมือนแบบร่างแหลกแล้วก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ของพวกเราคือตื่นมาถ่ายทีเซอร์เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยอ่ะแบบแต่เรายังโชคดีเรามาคู่สุดท้ายมั้งน่าก็จะมา8 โมงคือคิดสิงห์6 โมง คือนิวอ่ะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่านิวอ่ะโดนอย่างนี้มาตลอดเวลาเพราะว่านิวถ่ายละครเยอะอะแล้วมันคือมันแบบจบแม้แต่วันที่จบคอนเสิร์ตที่ทุกคนแบบพักล่างกัน6 โมงเช้ากูต้องไปถ่ายต่อค่ะส่วนของเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วก็เลย แต่จะเป็นคนแบบซีเรียสกับแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่า การพักผ่อน การนอนตอนคืนมากเพราะว่าเตะเป็นคนที่ไม่สามารถนอนกลางวันหรือแนปอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้ามันแบบไม่ถึงที่สุดจริงๆอ่ะคือเราในรถในเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในที่สมมติระหว่างกองอะไรเงี้ยถึงจะไม่ได้นอนมาเตก็จะไม่หลับไม่รู้ทำไมเหมือนกันเวลาหลับเวลาเดียวของเตคือเวลาตอนกลางคืนเลยอย่างนิวอย่างคริสเขาจะเป็นสายแนป ไว เก่ง ๆมาก แนปเก่งคือแบบขโมยหลับระหว่าง คือ วัน จะ ได้ ให้ไล่ความเก่งเนี่ยจริง ถ้าไล่ความเก่งในการขโมยหลับ ๆออ นะ ฟก็เก่งมาก ใช่ออฟหลับ อ โอ อ เค ฟหลับเก่งมาก คริสก็เก่งใช่ปะ คิสคือเขาจะเป็นแบบฟีลเหมือนแบบไปไวอ่ะหมายถึงว่านั่งปุ๊บ พูดให้ถูกพูด ไม่ ให้ ใช่หมายถึงว่าหลับไวคือแบบ หลับไว พอนั่งปุ๊บปิดตาหน่อย เลย ไปเลยคือแบบเครื่องบินยังไม่ทันขึ้นอ่ะ การอัดหลับปะ ก็หลับแต่ว่ามัน ก็หลับการอัดก็คือ หลับ ดีกว่าเตหน่อย แต่ว่าแต่ก็ไม่ได้เท่าพวกแก๊งนี้อะไรเงี้ยส่วนสิงห์หลับปะ ไม่ค่อยได้สังเกต ไม่ค่อยได้เห็นว่า แต่ว่านิวอ่ะก็จะหลับแต่ว่าก็คือแบบหลับแต่ก็คืออย่างเงี้ยเราก็จะคำนวณไปแล้วว่าแหลก2ต้องไม่หลับอะไรเงี้ย ใช่ แหลกแรกหลับได้แหลก2คือจะถึงแล้วก็คือแบบค่อยไม่หลับเลย ใช่หรือว่าเราถ่ายซีรีส์ด้วยกันก็จะรู้กันอะไรเงี้ยนิวเขาแบบพักกลางวันพักอะไรหลับงีบหาซ่อนตัวอยู่ตามเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ราวแขวนเสื้อผ้าที่มันเป็นที่แบบ ไม่มันในนี่มันง่วงมันถือ ใช่ ว่ามันง่วงมากแล้วมันเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตอนถ่ายอ่ะแล้วเกิดตามันหนักๆอ่ะมันถ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เลยแบบพอตอนเที่ยงต้องรีบนอนเลยเพื่อที่จะแบบเซฟพลัง บอกเพลงเลยก็ไม่ได้สิ เอาเป็นแนว ฟีลเหรอ จริงๆก็ต้องมีครบรถแหละเพราะว่าแบบ ใช่ เพราะว่าคอนเสิร์ตต้องดูตามโมดว่าแบบช่วงนี้มีฟีลอย่างนี้ แล้วก็สลับกับ แต่ ฟีล ว่า นี้แล้วก็มาเร่งจอยสนุกอะไรอย่าง แต่ เงี้ย ว่าเหมือนที่เราเคยคุยกันนะครับเหมือนแบบคือทุกคนมันต้องโชว์ทุกแบบแหละแต่ว่าซิกเนเจอร์ของแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยออฟแกนเขาจะเป็นสายแบบ สนุก สนุก เต้นแบบ จอย เฟี้ สุ ว ด ฟ้าว ๆอะไรอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย พี่สิงห์ก็ จะเป็นดราม่าเป็นฟิลแบบ อ่า แบบอินเทนส์แบบเหมือน เพ แบบ ราะพี่สิงห์เขาชอบใช้อารมณ์ อะไรเงี้ยของเตนิวก็จะเป็นฟิลเหมือนแบบ
จะเป็นเพลงแบบซึ้งๆหน่อยอะไรเงี้ยที่เป็นโชว์ซิกเนเจอร์ของแต่ละคอนเสิร์ตที่เรามีกันนะใช่มันก็เพราะว่า3อันก็จะได้ไม่เหมือนกันเลยคนละรสใช่เป็น3สี3คู่อะไรเงี้ยก็อยากให้คนมาเจอกันจริงๆเพราะว่า ครับ เหมือนแบบมันก็เป็นโอกาสสำคัญที่มันไม่ได้เราโอกาสที่จะรวมกัน6คนอย่างนี้มันแบบมันนานๆมากๆจ ก็ ริง ก็ใครที่แบบจองบัตรใครอยากสนใจนะครับผมก็มาเจอนะครับวันที่ 22 มีนาคมนะครับผมเวลา 5 โมงนะครับที่ Thunderdome นั่นเองครับผมเมืองทองธานีครับ ครับ เนี่ยติดพุงมันเลยไหลเรื่อย ไม่มีใครจะไปมีพุง ๆฉันเอง โอเค เป็นพี่หมีมีพุงตอนเด็กๆเคยเป็นปะ ใช่ก็เนี่ย แบบ มันเป็นการสมมติเราไปงานแบบสมมติไปงานอีเวนต์ใหญ่ๆแล้วแบบมีท่ามกลางความแบบเสียงที่เริ่มซาขึ้นมาแล้วพี่แต่ร้องมากอย่างเงี้ย อยากทิ้งน้ำลายเพื่อนเขา แล้วคือนึกออกว่าแฟนคลับของคนอื่นอะไรเราก็จะมึงชมตอนนี้มึงชมตอนนี้ ไปพูดกันที่หลัง มันอายเขา ทำอย่างนี้ เดี๋ยวไปชมเป็นตัวเขียนเอา ก็อายแต่ก็ตลกดีคือเขาก็จะเรียกเสียงแบบหัวเราะให้แบบคนในงานได้อะไรเงี้ย